จะเกิดอะไรขึ้นหากทุกถ้อยคำที่ออกจากปากของคุณกลายเป็นความจริงหากคำพูดของคุณสามารถสั่งให้ปลาแหวกว่ายทวนน้ำสั่งให้คนที่คิดร้ายกลายเป็นหินหรือแม้กระทั่งสั่งปลดแอกชนชาติให้เป็นไทยนี่ไม่ใช่เรื่องราวในภาพยนตร์แต่นี่คือแก่นกลางของตำนานพระร่วงมหากษัตริย์แห่งสุโขทัยผู้ครอบครองพลังที่น่าเกรงขามที่สุดพลังแห่งวาจาสิทธิ์วีรบุรุษผู้มีชาติกำเนิดเหนือมนุษย์กษัตริย์นักรบผู้ท้าทายมหาอำนาจขอมและนักปกครองผู้สถาปนาราชวงศ์แรกแห่งสยามเรื่องราวของพระองค์ถูกเล่าขานผ่านพงศาวดารนิทานพื้นบ้านและหลักฐานทางโบราณคดีที่กระจัดกระจายหลอมรวมกันจนกลายเป็นมหากาพย์ที่แยกไม่ออกระหว่างปาฏิหาริย์และความเป็นจริงแต่พลังเหนือธรรมชาตินี้มีอยู่จริงหรือมันคือรหัสลับที่บรรพบุรุษของเราซ่อนข้อความทางการเมืองอันยิ่งใหญ่เอาไว้ยินดีต้อนรับสู่ Dark Decode วันนี้เราจะมาถอดรหัสเงามืดของกษัตริย์ผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์พระองค์นี้กันก่อนที่เราจะถอดรหัสเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระร่วงมีความสำคัญต่อจิตวิญญาณของคนไทยอย่างไรพระองค์ไม่ใช่แค่กษัตริย์ในประวัติศาสตร์แต่ทรงเป็นวีรบุรุษทางวัฒนธรรมเป็นต้นแบบของผู้นำในอุดมคติผู้กอบกู้ผู้สร้างและผู้มีบุญญาธิการและจุดเริ่มต้นของบุญญาธิการนั้นก็เริ่มต้นจากชาติกำเนิดที่ไม่ธรรมดาพงศาวดารเหนือได้บันทึกไว้ว่าพระองค์อาจทรงเป็นโอรสของนางนาคธิดาแห่งพญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลกับกษัตริย์มนุษย์บางตำนานก็ว่าทรงเป็นโอรสของพระยาอภัยคามินีแห่งหริพูนชัยแต่ไม่ว่าต้นกำเนิดจะเป็นเช่นไรทุกเรื่องเล่าต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือสายเลือดของพระองค์นั้นเชื่อมโยงกับพลังอำนาจดั้งเดิมของแผ่นดินพลังแห่งนาคผู้เป็นเจ้าแห่งน้ำและความอุดมสมบูรณ์แต่พลังที่แท้จริงของพระองค์ได้ปรากฏชัดขึ้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือจักรวรรดิขอมในยุคสมัยนั้นดินแดนสุวรรณภูมิส่วนใหญ่อยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมแห่งนครโทมเมืองละโวหรือลพบุรีในปัจจุบันเป็นหนึ่งในเมืองประเทศราชที่ต้องส่งสวยให้กับขอมเป็นประจำและสวยที่ขอมเรียกเก็บนั้นก็ไม่ใช่สวยธรรมดาแต่เป็นสวยที่ออกแบบมาเพื่อหยามเกียรติและแสดงอำนาจข่มขีนั่นคือสวยน้ำลองจินตนาการดูขอมมีคำสั่งให้เมืองละโวตักน้ำจากทะเลชุบสอนบรรจุลงในฉลอมที่ทำจากไม้ไผ่สารแล้วเดินทางไปส่งยังนครธมโดยที่น้ำจะต้องไม่รั่วไหลแม้แต่หยดเดียวมันคือภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ฉลอมไม้ไผ่สารจะกักเก็บน้ำได้อย่างไรมันคือการกลั่นแกล้งคือการตอกย้ำว่าเจ้าคือข้าทาสที่ต้องทำตามคำสั่งแม้คำสั่งนั้นจะไร้ซึ่งเหตุผลก็ตามชาวเมืองละโวต่างท้อแท้สิ้นหวังแต่ในยามที่มืดมนที่สุดบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าร่วงซึ่งเป็นนายกองคุมคนส่งสวยได้ก้าวออกมาท่ามกลางความสิ้นหวังของทุกคนเขากระทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขานำฉลอมทั้งหมดไปวางเรียงกันแล้วลั่นวาจาประกาศสิทธิ์สั่งให้ฉลอมเหล่านี้สามารถกักเก็บน้ำได้และด้วยอำนาจวาจาสิทธิ์ฉลอมไม้ไผ่สารที่เคยโปร่งก็กลับสามารถอุ้มน้ำไว้ได้ราวกับเป็นภาชนะดินเผาการส่งสวยที่เป็นไปไม่ได้ก็สำเร็จลงด้วยปาฏิหาริย์นี่คือการแสดงอำนาจท้าทายขอมเป็นครั้งแรกและมันก็ทำให้ชื่อของนายร่วงเริ่มเป็นที่เลื่องลือเมื่อข่าวนี้ไปถึงพระกันของกษัตริย์ขอมพระองค์ทรงพิโรธอย่างหนักการกระทำของนายร่วงไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าพระองค์กลางราชสำนักจึงมีบัญชาให้ส่งขอมดำดินทหารผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถเดินทางผ่านใต้พิภพได้ให้ไปยังเมืองละโว
เพื่อจับตัวนายร่วงมาลงโทษให้จงได้ ขอมดำดินได้เดินทางผ่านใต้ปัตภีมาโผล่ขึ้นณกลางเมืองสุโขทัยที่ซึ่งนายร่วงได้หลบหนีมาบวชเป็นพระภิกษุอยู่ ในขณะที่พระร่วงกำลังกวาดลานวัดอย่างสงบขอมดำดินก็ผุดขึ้นจากพื้นดินตรงหน้าหมายจะเข้าจับกุมแต่พระร่วงทรงรู้ทันด้วยญาณวิเศษพระองค์หันกลับไปเผชิญหน้ากับนักฆ่าแห่งขอมแล้วลั่นวาจาสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดประโยคที่กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้สุอยู่ที่นั้นเถิดเจ้าจงอยู่ที่นั่นเถิดสิ้นเสียงประกาศิทธิ์ร่างของขอมดำดินที่กำลังจะพุ่งเข้าใส่ก็พลันแข็งค้างกลายเป็นหินไปในทันทีเหตุการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญมันคือการประกาศอิสรภาพอย่างสมบูรณ์หลังจากนั้นไม่นานพระร่วงได้ร่วมมือกับสหายร่วมรบคือพ่อขุนบางกลางหาวขับไล่อิทธิพลขอมออกจากดินแดนสุโขทัยได้สำเร็จและสถาปนาอาณาจักรของคนไทยขึ้นเป็นครั้งแรกปกครองภายใต้ราชวงศ์ที่ถูกขนานนามตามพระเกียรติยศของพระองค์ว่าราชวงศ์พระร่วงตำนานเหล่านี้ช่างน่าอัศจรรย์และปลุกเร้าใจแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงพลังเหนือธรรมชาติเช่นนี้มีอยู่จริงหรือมันคือสัญลักษณ์ที่ซ่อนความจริงอีกชั้นหนึ่งเอาไว้เพื่อที่จะเข้าใจแก่นแท้ของเรื่องราวเราต้องถอดรหัสมันจากทุกมุมมองที่เป็นไปได้ทฤษฎีที่ 1 การถอดรหัสเชิงเทววิทยามหาบุรุษเหนือมนุษย์ The Demigod King ทฤษฎีแรกนี้เนี่ยคือการวิเคราะห์ตามตัวอักษรของตำนานว่าพระร่วงคือผู้มีบุญญาธิการที่เกิดมาพร้อมพลังพิเศษจริงๆแนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในอารยธรรมอุษาคเนย์โบราณแนวคิดเรื่องเทวราชาหรือ God King เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกกษัตริย์ไม่ได้เป็นเพียงผู้นำทางการเมืองแต่ทรงเป็นอวตารของเทพเจ้าที่ลงมาจุติหรือเป็นผู้ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ปราสาทนครวัดนครธมของขอมเองก็ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของความเชื่อนี้ชาติกำเนิดของพระร่วงที่เป็นลูกนางนาคจึงเข้ากับคตินี้ได้อย่างสมบูรณ์มันคือการประกาศว่าพระองค์ไม่ใช่คนธรรมดาแต่มีสายเลือดทิพย์พลังวาจาสิทธิ์จึงไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นเทวะอำนาจที่ติดตัวมาโดยกำเนิดเป็นหลักฐานยืนยันสถานะความเป็นเทวราชาของพระองค์การมีผู้นำที่ทรงอำนาจเหนือธรรมชาติคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาติที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัวมันสร้างศรัทธาสร้างความเชื่อมั่นและหลอมรวมผู้คนให้เป็นปึกแผ่นภายใต้บารมีของพระองค์ในมุมมองนี้เรื่องเล่าปาฏิหาริย์ต่างๆก็คือบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงผ่านสายตาของผู้คนที่ศรัทธาในเทวราชาของพวกเขาทฤษฎีที่ 2 การถอดรหัสเชิงรัฐศาสตร์รหัสลับทางการเมือง The Political Code แต่ถ้าเราลองมองผ่านเลนส์ของนักรัฐศาสตร์ตำนานเหล่านี้อาจไม่ใช่บันทึกปาฏิหาริย์แต่เป็นโฆษณาชวนเชื่อทางการเมือง Political Propaganda ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างชาญฉลาดที่สุดเรามาถอดรหัสกันทีละส่วนชาติกำเนิดลูกนางนาคอาจไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นการอ้างสิทธิ์เหนือแผ่นดินในเชิงสัญลักษณ์นาคคือตัวแทนของพลังดั้งเดิมเจ้าแห่งน้ำและความอุดมสมบูรณ์การอ้างว่าเป็นลูกหลานของนาคก็ไม่ต่างอะไรกับการประกาศว่าพื้นแผ่นดินนี้ยอมรับข้าเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมซึ่งแตกต่างจากพวกขอมที่เป็นคนนอกการส่งสวยน้ำในฉลอมคือภาพแทนของสวยที่ไม่สมเหตุผลและการกดขี่ของขอมการที่พระร่วงทำให้ฉลอมไม่รั่วอาจไม่ใช่เวทมนต์แต่คือการแสดงถึงพระปรีชาสามารถในการแก้ปัญหาที่เหนือชั้นกว่าบางทีพระองค์อาจทรงคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆในการป้องกันการรั่วซึมเช่นการนำชันยางไม้หรือวัสดุพิเศษมาเคลือบฉลอมซึ่งเป็นสิ่งที่คนทั่วไปคิดไม่ถึง
การแก้ปัญหานี้จึงดูราวกับเป็นปาฏิหาริย์ในสายตาชาวบ้าน และเป็นการแสดงให้ขอมเห็นว่า คนไทยนั้นมีสติปัญญาและจะไม่ยอมถูกกดขี่อีกต่อไป และหัวใจของการถอดรหัส วาจาสิทธิ์พลังนี้อาจไม่ใช่พลังวิเศษ แต่มันคือภาพสะท้อนของอำนาจเด็ดขาด บารมี และความน่าเกรงขามของพระองค์คำพูดของกษัตริย์ที่เป็นที่รักและเคารพย่อมศักดิ์สิทธิ์ราวกับกฎหมาย เมื่อพระองค์ตรัสว่าสู้อยู่ที่นั้นเถิด อาจหมายถึงการออกพระราชโองการ ให้ทหารองครักษ์ที่ซุ่มอยู่ เข้าจับกุมหรือสังหารทหารขอมได้อย่างรวดเร็วและเฉียบขาด จนผู้คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าลือกันว่าอำนาจของพระองค์รุนแรงถึงขั้นทำให้คนกลายเป็นหินได้ ในทฤษฎีนี้ วาจาสิทธิ์คือรหัสลับที่หมายถึงอำนาจ บารมี และความเป็นผู้นำที่เด็ดขาด ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นที่สุดสำหรับการสร้างชาติ ทฤษฎีที่ 3 การถอดรหัสเชิงประวัติศาสตร์ วีรบุรุษผู้ถูกหลอมรวม The Composite Hero ทฤษฎีสุดท้ายนี้เสนอว่า พระร่วงที่เรารู้จักในตำนานอาจไม่ใช่บุคคลคนเดียว แต่เป็นสมัญญานาม Epithet หรือต้นแบบวีรบุรุษ Archetype ที่เกิดจากการหลอมรวมเรื่องราวและคุณงามความดีของกษัตริย์สุโขทัยหลายพระองค์เข้าไว้ด้วยกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์และศิลาจารึกยืนยันการมีอยู่ของราชวงศ์พระร่วง ซึ่งหมายความว่ามีกษัตริย์ที่ถูกเรียกว่าพระร่วงหลายองค์ไม่ใช่แค่องค์เดียว เป็นไปได้ว่าตำนานปาฏิหาริย์ต่างๆอาจมาจากวีรกรรมของกษัตริย์แต่ละพระองค์ เช่น ความกล้าหาญในการรบและการปลดแอกขอมอาจเป็นเรื่องราวของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ความรุ่งเรืองการประดิษฐ์อักษรและอำนาจวาจาที่เด็ดขาดอาจเป็นภาพสะท้อนของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งอาจมาจากพระราชกรณียกิจของพระมหาธรรมราชาฤทัยเมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกเล่าขานปากต่อปากและถูกล้อมรวมกันจนกลายเป็นมหาบุรุษในอุดมคติเพียงหนึ่งเดียวในความทรงจำของคนรุ่นหลังเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและยกย่องดังนั้นพระร่วงจึงเป็นอมตะไม่ใช่ในฐานะบุคคลที่มีชีวิตแต่ในฐานะสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งความรุ่งเรืองและเอกราชของชาติไทยซึ่งเป็นแนวคิดที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเรื่องราวของพระร่วงถึงปรากฏอยู่ในหลายพื้นที่และหลายช่วงเวลาที่ดูขัดแย้งกันเพราะพระองค์คือจิตวิญญาณของราชวงศ์ไม่ใช่บุคคลเพียงคนเดียวไม่ว่าพระร่วงจะเป็นมหาบุรุษผู้มีฤทธิ์เป็นนักการเมืองผู้ชาญฉลาดที่ใช้สัญลักษณ์ได้อย่างแยบยลหรือเป็นภาพหลอมรวมของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่หลายพระองค์สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือวาจาสิทธิ์ของพระองค์ได้เกิดขึ้นจริงมันอาจไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ทำให้คนกลายเป็นหินแต่มันคือวาจาที่สามารถรวมใจคนไทยที่กระจัดกระจายให้กลายเป็นปึกแผ่นมันคือวาจาที่สั่งปลดแอกชนชาติของตนเองออกจากมหาอำนาจและมันคือวาจาที่สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งบางทีรหัสที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดแห่งตำนานนี้อาจกำลังบอกเราว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ที่สุดไม่ได้มาจากการทำให้คนกลายเป็นหินแต่มาจากการใช้คำพูดเพื่อสร้างชาติสร้างแรงบันดาลใจและสร้างอนาคตและนั่นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังกว่าเวทมนต์ใดๆแล้วสำหรับคุณล่ะครับคุณเชื่อว่าวาจาสิทธิ์ของพระร่วงคืออะไรร่วมถอดรหัสไปกับเราได้ในคอมเมนต์หากคุณชื่นชอบการไขปริศนาดำมืดเช่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ